มอก็คือพอเข้าประจำตำแหน่งก็เหมือนเป็นโรงงานอะมาถึงก็คือทุกคนพร้อมที่จะให้เราตรวจคนไข้ไม่น้อยเนาะต้องบอกว่าคนไข้ลุกมานั่งเก้าอี้อะยังไม่ทันแบบหย่อนก้นให้ดีเลยต้องลุกแล้วคือเคยจับเวลาตั้งแต่เปิดชื่อคนไข้จนแบบคีย์ชื่อคนไข้ออก18 วินาทีถ้าเราเคยทำงานในระบบหรือว่ายังเป็นหมอที่ยังทำงานอยู่ในระบบถ้าเรายังมีภาระงานที่หนักอึ้งอย่างนี้แล้วเราไม่สามารถที่จะแบบหลีกหนีมันไปได้เลยอะลูกกับเราอาจจะไม่ได้สัมพันธ์แน่นเหนียวอะอีกต่อไปเราก็จะไม่ได้เป็นแม่ในสายตาของเขาแล้วแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอะที่เราจะเป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบในระบบการทำงานที่มันหนักหน่วงในที่ใดสักที่หนึ่งค่ะสวัสดีค่ะหมอโบนะคะตอนนี้ก็อายุ32 ปีเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งทำงานของเป็นคลินิกของตัวเองค่ะไม่ได้ทำงานอยู่ในระบบราชการหรือว่าโรงพยาบาลเอกชนแล้วค่ะไม่นะก็ไม่แต่นิดนึงใช่ไหมเหมือนนิดนึงเรารู้สึกมันรอบนี้นี่น่าจะหมดแล้วก็ตอนนี้ที่ทำไปยาฆ่าเชื้อลดอักเสบลดอะไรพวกนี้ตัวอิตาลักฟ้าใช่ไหมคะไม่ใช่ฟ้าสีเขียวไหมคะเขียวหรือฟ้าเนี่ เขี ย ยวน้อยๆค่ะตาจะเป็นตาบอดสีหรือเปล่าไม่รู้ ไม่เป็นไรมันออกมันก็กลึ่งคล้ายกันมันกับตอนที่จะเรียนหมอก็คือเราไม่รู้เลยว่างานของหมอมันเป็นงานลักษณะไหนเราได้เจอหมอแค่ตอนที่เราไปหาหมอเป็นแบบผู้ป่วยนอกอะเข้าไปก็คุณหมอก็อยู่ในห้องแอร์เนาะแต่งตัวสะอาดสะอ้านคุยกับเราอย่างสุภาพน่ารักตัวขาวๆอะไรอย่างเงี้ยว่างานคุณหมอดูแบบดูโอเคเนาะดูแบบหน้าเลื่อมใสอะการที่แบบลูกคนนึงที่แบบเป็นลูกชาวสวนคุณแม่ทำงานเป็นคุณครูอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่บ้านใกล้ๆบ้านคุณพ่อทำสวนมีลูกคนนึงที่แบบโอ้โหเรียนเก่งมากสอบคะแนนถึงที่จะแบบยื่นเข้าคณะแพทย์ได้อะก็คงไม่มีช้อยอื่นไหมที่เราจะเลือกแต่ถามว่าเราเกลียดที่จะแบบเรียนทางด้านหมอไหมก็ไม่ได้มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราจะเข้าไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้อะกลัวเลือดไหมก็ไม่ได้กลัวชอบอะไรที่จะแบบชอบทำนู่นทำนี่ที่แบบมันเป็นก็คิดว่าน่าจะทำได้อะไรเงี้ยวัจิอยู่ข้างบนใช่ป่ะใช่ค่ะเดี๋ยวรบกวนอาจจะขอถอดรองเท้าแล้วเข้ามาวัจิจ๊ะเอ๊อุ้ยสว่างเข้ามาได้เลยค่ะกลายเป็นห้องเด็กสวัสดีครับไหนเล่นมาโช สวัส ว์ ดี เล่น ครับอันนี้เป็นพี่เก่งสวัสดีค่ะครับก็จะอยู่ที่คลินิกก็คือจะติดพี่เก่งพอกับแม่เลยมากกว่าแม่สวัสดีครับวันแรกที่รู้สึกเป็นหมอจริงๆก็คือวันแรกที่ได้ก้าวไปอยู่ในโรงพยาบาลชุมชนประจำอำเภอมาถึงก็คือทุกคนพร้อมที่จะให้เราตรวจแล้วก็ตรวจหมดตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงพ่อแก่แม่เฒ่าเนาะคนผู้สูงอายุก็ตรวจหมดทุกวัยแล้วก็คนไข้ไม่น้อยเนาะหมอก็คือพอเข้าประจำตำแหน่งก็เหมือนเป็นโรงงานอะไม่ได้มีความละเอียดอะไรแบบเหมือนอย่างที่เราเรียนอะตอนเรียนเราต้องคุยกับคนไข้เนาะซักที่มาที่ไปมีความเอมพัตตีเห็นอกเห็นใจซึ่งในเวลาแค่ไม่กี่นาทีอะมันไม่สามารถจะเอมพัตตีต่อกันได้เลยอะ1 คนใช้เวลาเท่าไหร่ถ้าโดยเฉลี่ยเนาะคิดว่าน่าจะสัก3 นาทีอะแต่ปัญหาทั่วไปนะและถ้าให้เร็วกว่านั้นนะต้องบอกว่าคนไข้ลุกมานั่งเก้าอี้ยังไม่ทันแบบหย่อนก้นให้ดีเลยต้องลุกแล้วคือเคยจับเวลาตั้งแต่เปิดชื่อคนไข้จนแบบคีย์ชื่อคนไข้ออก18 วินาที18 วินาทีถามว่าทำไมเราอยากจะตรวจเร็วอย่างนั้นไหมไม่ได้อยากจะตรวจเร็วแต่วันนั้นน่ะก็คือหมอทั้งโรงพยาบาลจากแบบประมาณ8 คนเหลือ3 คนคนไข้มันไม่ได้น้อยคนไข้มันเท่าเดิมทุกวันมาเท่าเดิมการที่เราไม่ได้นอนแล้วแบบเรารู้ว่าเราต้องเดี๋ยวจะมีคนปลุกมันเป็นความระแวงในใจเนาะมันทำให้การอยู่เวรในคืนนั้นน่ะ
ต่อให้ไม่มีกริ้งเดียวสักกริ้งหนึ่งโทรตามไม่มีโทรศัพท์ดังเลยอะเราก็นอนไม่หลับมันจะมีความแบบเดี๋ยวจะมีปัญหาอะไรที่เราแก้ไม่ได้หรือเปล่ารอเราอยู่อะไรเงี้ยวันนั้นน่ะเป็นวันที่ยุ่งพอสมควรเลยตั้งแต่เย็นมาเรื่อยๆจนเคสนั้นที่เราส่งไปอ่ะก็เป็นเคสมีภาวะคันเป็นพิษแต่เราเหมือนแบบเราไม่ได้วินิจฉัยตรงนั้นทำให้เราไม่ได้รักษาไม่ได้ให้ยาคนไข้ไปถึงตัวที่ผ่านมาเราทำแบบวันนี้ไหมเราก็ไม่ได้ทำอ่ะเราก็ทำมันครบตลอดแต่วันนั้นมันดันไม่ครบขึ้นมาอาจจะเป็นว่าเพราะเราเหนื่อยอะไรเงี้ยหรือเปล่าเป็นความผิดพลาดของเราแหละจริงๆคือต้องยอมรับเป็นความผิดพลาดของเราเองแต่มนุษย์ทุกคนอะค่ะมันก็มีโอกาสผิดพลาดถูกไหมเราเป็นคนมันก็ต้องมีเออร์เลอร์อะแต่ว่าถ้าเกิดเออร์เลอร์แล้วอะเรารับผิดชอบมันไหวไหมอะเรารับผิดชอบไม่ไหวอะงานที่เราทำเงินที่เรามีทั้งหมดอะมันอาจจะมาลายหายไปเลยกับความผิดพลาดแค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ยแล้วโอเคเรารับผิดชอบตรงนั้นแล้วแต่แล้วจิตใจเราอะเราแบบโอเคไหมอะก็เลยรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะแบบดูแลคนไข้แบบเหมือนไร้ความรับผิดชอบอะได้ก็เลยแบบส่วนออกมาดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่แบบให้คนอื่นมาเสี่ยงไปกับเราอะกับหมอที่ไม่พร้อมจะทำงานอะคนไข้ก็คนก็อยากจะเจอหมอที่มาสภาพ 100% แต่ตอนนั้นวันนั้นนะมันไม่ 100% เลยสำหรับเราคือมันเหนื่อยมากมันอยู่คนเดียวไม่มีใครมันยังมีอีกเยอะค่ะที่อีกหลายเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราหันหลังไปคือไม่เจอใครอะไรเงี้ยคือแบบก็ต้องลุยให้มันผ่านไปอะไรเงี้ยตอนนั้นแต่งงานแล้วก็แฟนเนี่ยก็เรียนเฉพาะทางอยู่ประมาณปีที่2อ่ะแฟนจะมีลูกแหละเราก็พยายามมาตลอดแต่ว่ามันไม่สำเร็จแล้วแต่เผอิญว่าเขามาเองก็มาในช่วงที่แบบโควิดระบาดพอดีตอนนั้นหน้าที่ของโบเองก็ต้องไปตรวจคนไข้ที่เป็นโรคทางเดินหายใจซึ่งก็เป็นคนไข้โควิดด้วยก็ไปตรวจด้วยแล้วก็เราอยู่ในโรงพยาบาลเนาะแล้วก็มีโอกาสที่จะติดอยู่แล้วก็ทันทีที่แบบเรารู้เนาะเหมือนเรารู้ว่าเราตั้งครรภ์วันถัดมาเจ็บคอไปตรวจโควิดเป็นโควิดเลยก็กักตัวไปก็รู้สึกว่าทำไมแบบเราไม่เห็นแพ้ท้องเลยเนาะอะไรเงี้ยอาการแพ้ท้องก็ไม่มีตอนแรกคัดหน้าอกเยอะตอนหลังๆก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยคัดวันที่ไปฝากครรภ์ที่จะต้องไปอัลตราซาวด์ไปคนเดียวด้วยความมั่นใจแล้วก็ไปอัลตราซาวด์อาจารย์ก็แบบดูแบบมันดูเหมือนมีปัญหาอะไรแต่เราก็ไม่จับตรงนั้นเลยว่ามันจะเป็นสัญญาณของอะไรอะไรเงี้ยแล้วพอมานั่งคุยกันอาจารย์ก็บอกว่าพี่ว่าน่าจะอบอร์ตนะความรู้สึกตอนนั้นก็คือเหมือนยืนอยู่ตรงหน้าผาแล้วแบบหงายหลังตกลงไปอ่ะไม่ได้ยินอะไรแล้วแบบอยากจะเดินออกจากตรงนั้นเลยอ่ะแบบงงๆก็พยายามตั้งสติเพื่อฟังอาจารย์พูดให้จบว่าโอเคเดี๋ยววันนี้ถ้ายังไม่มีเลือดออกมาหาอาจารย์นะน้องน่าจะไม่อยู่แหละแน่ๆแล้วก็จริงเหรอแบบจริงเหรอจริงเหรอเขาไม่อยู่กับเราแล้วจริงเหรออะไรเงี้ยลูกคนแรกที่แบบเราเฝ้ารอมาแบบ 3-4 ปีมั้งสิ่งแรกที่ทำก็คือร้องไห้แบบปล่อยโฮแล้วก็แบบโทรศัพท์หาสามีว่าแบบทันทีที่แบบแฟนได้รับสายเขาก็บอกเลยว่าเขาก็รู้แล้วแหละว่าน่าจะมีเรื่องไม่ดีอะไรเงี้ยก็บอกลูกไม่อยู่แล้วนะอะไรเงี้ยแล้วแบบเขาก็ถามว่าไหวไหมแล้วไม่ไหวขับมาหน่อยอะไรเงี้ยนี่คือโมจิจ๋าอันนี้คือหนูเองนี่อันนี้หนูค่อนข้างโตแล้วนะโมจิดูสิหนูค่อนข้างโตแล้วนะโอ้ยอย่าฉีกนะไม่มันรูปนี้อะไรเงี้ยแบบเห็นหน้าเห็นอะไรชัดเจนจริงๆของโมจิเห็นอวัยวะเพศก็เร็วนะแบบคือพอซาวก็แบบ8 หรือ 12 สัปดาห์จำไม่ได้แล้วเห็นจู๋เลยพอหมอวางอัลตราซาวปุ๊บก็คือเห็นเลยว่าอ่ะลูกชายแต่จริงๆลูกก่อนหน้านั้นแล้วแหละเป็นลูกชายเพราะว่าคือเราแท้งมา2 ท้องก็คือเป็นครรภ์ที่เสี่ยงก็เลยเจาะเลือดตรวจโครโมโซมลูกก็เลยรู้ว่าเขาเป็นเด็กผู้ชายแต่พออัลตราซาวพอดูเพศได้ก็เห็นเลยกางขาให้ดูเลยการมีลูกสำหรับโบมันเหมือนเป็นจักรวาลที่เราไม่เคยรู้จักไม่เคยเข้ามาสัมผัสเลยแม้กระทั่งว่าเราคิดว่าเราเป็นหมอเนาะเราเจอเด็กมาพอสมควรทั้งเด็กป่วยเด็กอะไรเงี้ยแต่พอมาเลี้ยงลูกมันไม่ใช่เลยอะความรู้ในการเลี้ยงลูกคือ0อะคือเรารู้แหละว่าแบบนี้คือผิดปกติแต่การจะเลี้ยงดูเด็กคนนึงอะให้เขาเป็นเด็กที่ดีที่ใช้ชีวิตในอนาคตในสังคมโลกได้เป็นพลเมืองโลกที่ดีได้มันไม่ได้อยู่ในตำราเรียนแพทย์อะตำราเรียนแพทย์เขาแค่สอนแค่ว่าเรื่องไหนที่เป็นปัญหา
เราเหมือนเด็กเดินเข้ามาคนนี้มีปัญหาไหมมีปัญหาแล้วคุณต้องจัดการอย่างไรถ้าพ่อแม่มาปรึกษาเรานั่นคือเขามีปัญหาถูกไหมคะเราจะให้คำแนะนำเขาอย่างไรเราก็รู้ว่าที่ถูกเป็นยังไงแต่ว่าพอเรามาเลี้ยงจริงๆมันรายละเอียดมันเยอะมากกว่านั้นน่ะไม่มีใครสอนหรอกว่าเวลาป้อนข้าวลูกเราต้องทำยังไงป้อนยังไงให้เขานั่งกินอยู่กับที่ถ้าเขางอแงเราจะอุ้มเขาออกไปไหมหรือเราจะทำยังไงให้เขานั่งอยู่ตำราเรียนแพทย์ไม่ได้สอนประหลาดใจเหลือเกินเป็นตัวที่ทำให้ทั้งมีความสุขและมีความทุกข์มันยังไงเนี่ยตัวนี้เนี่ยมีประโยคนึงที่แบบมันแบบบาดใจมากคือแม่ถามว่าเป็นยังไงบ้างล่ะมีลูกแล้วรักลูกไหมในใจเราคือแบบตึ้งว่างเปล่าถ้าเราตอบว่าไม่แม่ไม่เห็นรู้สึกรักลูกเลยผิดไหมวะแล้วนี่คือตอบตัวเองในใจผิดไหมวะแล้วเราเป็นแม่ภาษาอะไรวะที่ตอบอะไรแบบนั้นน่ะเราพูดคำพูดแบบนั้นได้ไหมตอนนั้นก็ตอบแม่ไปว่าก็โอเคแหละก็มีความสุขมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ในใจก็คือแบบไม่มีความสุขทำไมฉันไม่รู้สึกรักลูกฉันเลยแบบทำไมเราไม่รักลูกเลยเราผิดไหมเราเป็นแม่ภาษาอะไรวะทำไมไม่รักลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกแบบนั้นหลับแฟนบอกว่าเราคงเหนื่อยไปเราเหนื่อยเกินไปเหนื่อยเกินจนแบบไม่มีเวลาได้ดื่มด่ำกับความน่ารักของลูกก็ถ้าในฐานะที่ถ้าเราเคยทำงานในระบบหรือว่ายังเป็นหมอที่ยังทำงานอยู่ในระบบอย่างเงี้ยเนาะก็คิดว่าในช่วงเวลาที่เราได้ลาคลอดแค่3 เดือนเนาะหรือบางที่อาจจะได้แค่1 เดือนแม่ที่ต้องมาทำงานโดยที่แบบเราไม่ได้มีเวลาให้กับลูกอาจจะมีเวลาแค่ช่วงเย็นจนถึงเขาหลับจนถึงเช้าเงี้ยหรือเช้าอาจจะยังไม่ได้เจอเขาตื่นด้วยซ้ำก็คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ยากมากเลยที่แบบบุคลากรเหล่านี้จะได้ทำหน้าที่ความเป็นแม่อย่างสมบูรณ์แบบหรือใกล้เคียงความสมบูรณ์แบบมันบางครั้งอาจจะแทบเป็นไปไม่ได้เลยในที่แบบมีภาระงานหนักๆเหมือนที่โบเคยเจอซึ่งถ้าแบบโบยังอยู่ตรงนั้นก็คิดว่าบางทีอาจจะรู้สึกแย่กว่านี้มั้งหรือว่าอาจจะแย่ไม่ต่างกันอะไรเงี้ยแบบเพราะว่าเรากับลูกเราอาจจะมีคำถามกับตัวเองแทนที่แม่มาถามเราว่าเป็นไงรักลูกไหมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้เจอปัญหาอะไรกับลูกไม่ได้เลี้ยงลูกแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้จักลูกที่เราคลอดออกมาเลยคือคนที่เป็นแม่คือคนที่เลี้ยงเขาแล้ววันหนึ่งพอเขาโตมาเราจะมานั่งเสียใจไหมว่านี่คือเราเลี้ยงเขามาจริงๆหรอเรามัวแต่โฟกัสกับงานคือก็ทุกคนคงอยากจะเป็นแม่ที่ไม่ได้โฟกัสกับงานขนาดนั้นงานจะเป็นเรื่องรองเลี้ยงลูกคงเป็นเรื่องที่1แต่ถ้าเรายังมีภาระงานที่หนักอึ้งอย่างนี้แล้วเราไม่สามารถที่จะแบบหลีกหนีมันไปได้เลยเราก็อาจจะไม่ได้เป็นแม่ในสายตาของเขาแล้วอาจจะเป็นผู้เลี้ยงคนอื่นก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะเป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบในระบบการทำงานที่มันหนักหน่วงในที่ใดสักที่หนึ่ง